ซูมเข้ามาในตัวบ้านนี้นะครับสวัสดีครับพบกับช่างพ่อบ้าน DIY อีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านต่อจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการก่อบล็อกก่อผนังบ้านนะครับแล้วก็การติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างนะครับแล้วก็การเททับหลังวันนี้ผมจะมาต่อ EP ที่แล้วนะครับก็เป็น EP ที่8นะครับคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจับเสียมนะครับแล้วก็การฉาบผนังแล้วก็การเทพื้นรอบบ้านนะครับซึ่ง3อย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องมาจับเสียมก่อนนะครับการจับเสียมก็ทำการวัดขอบของหน้าต่างนะครับว่าเราต้องการหน้าต่างกว้างคูณยาวเท่าไหร่แล้วก็วัดตามนี้อย่างบ้านหลังนี้นะครับหน้าต่างเนี่ยมันจะสูงอยู่ที่110เซนนะครับส่วนความกว้างตรงนี้นะครับมันก็จะกว้างอยู่ที่1เมตร20เซนนะครับก็ทำการวัดขึ้นไปแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกมาร์กเลยนะครับมาร์กฝั่งนี้เสร็จก็ทำการมาร์กอีกฝั่งหนึ่งนะครับวัดแล้วก็มาร์กไว้นะครับมาร์กเสร็จแล้วก็ทำการตอกตะปูนะครับแล้วก็ขึงเชือกเลยนะครับเชือกสีเขียวตรงนี้นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าขอบของหน้าต่างที่เราจะทำการจับเสียมนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับขึงเชือกเสร็จก็ทำการตอกตะปูอีกตัวหนึ่งบนนี้นะครับแล้วก็จับดิ่งนะครับจับดิ่งลงมาแล้วจะได้รู้ว่าแนวขอบหน้าต่างทั้งด้านนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับพอจับดิ่งได้ปุ๊บก็ทำการใช้เมจิกมามาร์กเลยนะครับมาร์กตรงนี้ไว้เลยนะครับจะได้แนวของขอบที่เราจะจับเสียมของหน้าต่างฝั่งนี้นะครับเนี่ยดูนี่นะครับพอได้แล้วก็ทำการวัดแล้วก็ดึงออกมาจากผนังตรงนี้นะครับออกมาประมาณ1.5 เซนนะครับเพื่อจะทำการจับเสียมให้ได้1.5 เซนห่างจากผนังบล็อกตรงนี้นะครับหลังจากที่ทำตรงนี้เสร็จนะครับก็ทำการจับเสียมเลยนะครับเริ่มโดยการเอาปูนนะครับไปโปะตรงขอบของหน้าต่างตรงนี้นะครับโปะให้มันได้ระดับเท่ากับเชือกที่ขึงไว้นะครับเชือกสีเขียวเนี่ยเห็นไหมครับเชือกสีเขียวเส้นเนี่ยก็ตรงนี้คือเอาปูนโปะมาถึงระดับของเชือกตรงนี้คือขอบเสียมที่จะจับนะครับทำการโปะเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ทำการจับเสียมเลยนะครับก็เอาเกลียงสามเหลี่ยมเนี่ยมาทาบขอบข้างบนลงมาข้างล่างเลยโดยมีเชือกสีเขียวตรงนี้นะครับระดับเดียวกับเชือกสีเขียวนะครับแล้วก็ทำการเอาปูนโปะเข้าไปข้างๆนี่นะครับแล้วก็ปาดให้มันเรียบๆนะครับพอปาดด้านนี้เสร็จนะครับก็ทำการเอาเกลียงเนี่ยออกนะครับซึ่งวิธีการดึงเกลียงออกนั้นไม่ใช่ว่าดึงออกไปข้างซ้ายข้างขวาเลยนะครับอย่างอันนี้คือมันเป็นแนวขึ้นนะครับขึ้นไปข้างบนก็ต้องดึงขึ้นไปข้างบนนิดนึงแล้วก็ปัดเฉียงไป45องศานะครับก็จะทำให้ได้ลักษณะของเสียมเรียบอย่างนี้นะครับโอเคหลังจากที่จับเสียมด้านนี้เสร็จก็จับเสียมด้านบนแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาบนล่างจับเสียมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้หน้าตาของขอบหน้าต่างเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งต้องจับทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในด้วยนะครับด้านในนี้แล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับอันนี้คือด้านล่างของขอบหน้าต่างที่จับเสียมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับขอบของมันเนี่ยมันจะนูนออกมาจากผนังบล็อกเนี่ยประมาณ1 เซนถึง1.5 เซนนะครับด้านนอกก็เหมือนกันนะครับเราจะสังเกตว่ามันจะมีรอยแตกตรงนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็เป็นธรรมดาของการจับเสียมนะครับเพราะว่าการผสมปูนของการจับเสียมเนี่ยเขาจะเน้นปูนเป็นส่วนใหญ่มันก็จะแตกอย่างนี้นะครับมันก็แข็งแรงนะครับไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวฉาบเสร็จก็มันก็จะหายไปเองนะครับพอจับเสียมเสร็จก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับเสียมเสาตรงนี้นะครับแล้วก็เสียมของขอบหน้าต่างตรงนี้จะต้องได้ระดับเดียวกันนะครับก็คือตั้งแต่ขอบหน้าต่างตรงนี้มาเรื่อยๆมาจนถึงขอบของเสียมเสาตัวนี้นะครับมันจะต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเวลาฉาบบ้านออกมามันจะได้เรียบนะครับมันจะได้ไม่นูนไม่ว้าวเกินไปนะครับหลังจากที่จับเสียมเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนการฉาบผนังนะครับขั้นตอนการฉาบก็เริ่มจากการฉีดน้ำก่อนนะครับฉีดน้ำผนังให้ฉ่ำๆเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ
แล้วก็เริ่มทำการฉาบนะครับวิธีการฉาบก็เอาปูนมาโปะเลยนะครับโปะให้มันได้ระดับใกล้เคียงกับระดับเสียมที่จับไว้ตรงต้นเสากับตรงบริเวณขอบหน้าต่างนะครับฉาบให้ได้ระดับนี้นะครับระดับเสียมที่จับไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ฉาบไปเรื่อยๆนะครับเอาปูนโปะไปนะครับหลังจากนั้นก็เราก็ใช้สายตาส่องดูนะครับว่าตรงไหนที่มันนูนออกมาเกินไปก็เอาสามเหลี่ยมเนี่ยปาดมันออกส่วนตรงไหนที่มันว้าวเกินไปนะครับมันปูนมันอาจจะน้อยกว่าบริเวณอื่นก็เอาปูนโปะเข้าไปนะครับแล้วก็ฉาบเข้าไปนิดนึงนะครับพอปาดเสร็จนะครับก็รอสักครึ่งชั่วโมงนะครับรอให้ปูนมันเซ็ตตัวได้ระดับหนึ่งแล้วก็ทำการปาดหน้าปูนนะครับปาดหน้าปูนให้หน้าผนังให้มันเรียบนะครับโดยการเอาน้ำมาพรมก่อนนะครับแล้วก็ปาดเลยนะครับปาดให้มันเรียบๆนะครับหลังจากปาดเสร็จนะครับก็ทำการลงฟองนะครับวิธีการลงฟองก็คือเอาฟองเนี่ยไปชุบน้ำแล้วก็บีบนะครับบีบน้ำออกให้หมดแล้วก็เอาไปวางที่หน้าเกลียงก็เอาไปปาดผนังให้มันเรียบนะครับปาดจนเรียบทั้งผืนนะครับก็จะได้ผนังเรียบอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือทำการทำร่องข้างเสานะครับวิธีทำร่องข้างเสาก็คือต้องวัดนะครับวัดเสร็จแล้วก็ทำการตีเส้นด้วยบักเต้าตรงนี้นะครับเส้นสีแดงนี้นะครับตีเส้นเสร็จแล้วก็ทำการทำร่องเลยนะครับก็ทำร่องโดยใช้เกลียงสามเหลี่ยมนะครับหรือใครจะใช้ไม้ก็ได้นะครับมาทาบไว้แล้วก็เอาช้อนเนี่ยขูดร่องเลยนะครับใครจะใช้ช้อนหรือใช้อะไรก็ได้นะครับที่สามารถประยุกต์ได้นะครับเนี่ยมันก็จะได้ร่องข้างเสาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการเอาไม้กวาดมาปาดนะครับปาดเศษทรายที่อยู่ตามผนังนะครับเพราะว่าตอนที่เราฉาบเนี่ยมันจะมีเศษทรายอยู่ตามผนังก็เอาไม้กวาดมากวาดนะครับกวาดเศษทรายให้มันออกให้หมดนะครับก็ผนังก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะพูดถึงการจับเสียมเสาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับวิธีจับเสียมเสานะครับก็คือเราทำการเอาตะปูตอกข้างบนนี้นะครับแล้วก็จับดิ่งลงมาข้างล่างนะครับเสร็จแล้วก็เอาปูนโปะขึ้นไปตรงข้างเสานี้นะครับแล้วก็เอาเกลียงสามเหลี่ยมเนี่ยมาทาบตรงข้างเสานะครับทาบเสร็จแล้วก็เอาปูนโปะเข้าไปนะครับโบเสร็จแล้วก็ดึงเกลียงสามเหลี่ยมขึ้นไปข้างบนนิดนึงแล้วก็ดึงเฉียงไป45องศานะครับก็จะได้ต้นเสาแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะได้ต้นเสาแบบนี้นะครับเนี่ยเสาที่เราจับเหลี่ยมเสร็จนะครับมันก็จะเป็นรอยแตกแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับพอตรงนี้เสร็จนะครับก็ทำการฉาบเสานะครับวิธีฉาบเสาก็เหมือนฉาบผนังนะครับก็ทำการเอาปูนโปะเข้าไปให้ได้ระดับเดียวกับเสียมตรงขอบเสาตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการฉาบนะครับฉาบเสร็จแล้วก็ทำการลงฟองก็เหมือนฉาบผนังทั่วไปนะครับแล้วเราก็จะได้ต้นเสาแบบนี้นะครับเนี่ยต้นเสาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการฉาบเสานะครับฉาบเสาเนี่ยจะทำหลังจากที่ฉาบผนังเสร็จนะครับหลังจากที่ฉาบผนังเสร็จฉาบเสาเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเทพื้นรอบบ้านนะครับการเทพื้นรอบบ้านเนี่ยต้องเทหลังจากที่ฉาบผนังบ้านเสร็จนะครับเพราะว่าถ้าเราเทก่อนเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาฉาบผนังบ้านเนี่ยมันจะมีเศษปูนเศษทรายมันหล่นลงมาทำให้พื้นรอบบ้านมันไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นรอบบ้านเนี่ยจะต้องทำหลังจากที่ฉาบผนังบ้านเสร็จนะครับโอเควิธีการเทพื้นรอบบ้านนะครับก็คือทำอย่างนี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มาวัดนะครับว่าวัดจากตรงร่องที่ขูดตรงนี้นะครับตรงนี้คือผนังรอบบ้านนะครับวัดจากตรงนี้ลงมานะครับอย่างบ้านหลังนี้นะครับก็คือจะสูงจากพื้นขึ้นมา40เซนนะครับก็วัดลงมา40เซนนะครับแล้วก็ตีเส้นด้วยเส้นบักเต้าตีเส้นนะครับก็มาร์กว่าตรงนี้คือเส้นที่จะเทพื้นถึงระดับนี้นะครับพอได้ระดับพื้นที่เราจะเทตรงนี้นะครับก็ทำการปรับพื้นดินนะครับตรงไหนที่สูงเกินไปสูงกว่าระดับก็ตากดินออกนะครับส่วนตรงไหนที่ต่ำไปก็เอาดินมาถมนะครับแล้วก็ทำการตีแบบนะครับ
ตีไม้แบบรอบๆบ้านเลยนะครับตีไม้แบบเสร็จก็ทำการวัดระดับน้ำจากตรงนี้ไปที่ตรงไม้แบบนะครับ10 เซนแล้วก็ลดลงมาต่ำนิดนึงนะครับก็คือง่ายๆก็คือรอบบ้านของเรานะครับให้มันสโลปลงมานะครับเวลาน้ำหรือเวลาเราลาดน้ำที่รอบๆบ้านเนี่ยน้ำจะได้ไหลออกจากตัวบ้านนะครับจากที่ตีไม้แบบเสร็จนะครับก็ทำการวางไวแมทนะครับวางโครงตะแกรงเหล็กนะครับวางให้ทั่วรอบบ้านเลยนะครับวางตะแกรงเหล็กเสร็จนะครับก็ทำการเทพื้นเลยนะครับระหว่างเทพื้นเนี่ยก็ต้องมีจริงๆตรงนี้ต้องมีลูกบูนด้วยนะครับถ้าไม่มีลูกบูนนะครับตอนที่ฉาบพื้นเนี่ยต้องคอยยกไวแมทเนี่ยขึ้นให้โครงเหล็กเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางของพื้นปูนนะครับแล้วก็ทำการเทต่อเลยนะครับเทต่อเรื่อยๆนะครับเทเรื่อยๆทำการเกลี่ยปูนแล้วก็ฉาบพื้นปูนให้เรียบนะครับโอเคหลังจากที่เทรอบบ้านเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับเช้ามาก็ทำการแกะไม้แบบตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาดินมาถมบริเวณรอบบ้านนะครับตรงไหนที่มันต่ำไปแล้วก็ปรับพื้นให้มันได้ระดับสม่ำเสมอกันนะครับพอเสร็จแล้วก็จะได้ระดับพื้นรอบบ้านแบบนี้นะครับพื้นรอบบ้านของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนผนังบ้านก็ฉาบเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีร่องข้างเสาแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับตรงหน้าต่างก็จะฉาบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับการฉาบผนังการเทพื้นการจับเสียมเสาการจับเสียมขอบหน้าต่างนะครับมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนการจับเสียมการฉาบแล้วก็การเทพื้นรอบบ้านนะครับรายละเอียดประมาณนี้นะครับซึ่งเทคนิควิธีการทำเนี่ยช่างเขาแต่ละคนอาจจะมีเทคนิคแล้วก็วิธีการทำก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจ Facebook ช่างพ่อบ้าน DIY ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ